ปีศาจราตรีตอนที่หนึ่งเจ้าจำวันเกิดไม่ได้ส่วนข้าก็ร่อนเร่เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเราสองคนเถอะนะไม่ขอเกิดวันเดือนปีเดียวกันแต่ว่าขอตายวันเดือนปีเดียวกันเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราก็ถือว่าเกิดพร้อมกันตายพร้อมกันหากทุกอย่างอยู่เพียงชั่วขณะจะดีสักแค่ไหนยกหลิงหลงคือสิ่งที่ชั่วร้ายที่สุดในโลกเมื่อเข้าสู่รากจะทำให้คนกลายเป็นหุ่นเชิดอาจจะให้ยอมรับต้องใช้เลือดเป็นพันธะเมื่อถูกเลี้ยงดูด้วยเลือดจะมีพลังเหนือมนุษย์ต้านทานศัตรูได้นับหมื่นชินเฟยเจ้ากล้าดีอย่างไรถึงกับลอบสังหารฮ่องเต้ พี่เตือนข้ารักท่านถึงเพียงนี้จะฆ่าท่านได้อย่างไรเมื่อหยกหลิงหลงเข้าสู่ร่างกายหุ่นเชิดจะลืมเลือนความทรงจำในอดีตมีใจผูกพันกับเจ้าของโลหิตและไม่มีวันทรยศนายหญิงชอบหรือไม่ พ
ค่ายทหารห้าบุกรุกเจ้าเป็นใครหืมเรื่องของข้า ทัพฉางเฟิง หลีซวง ศัตรูบุกศัตรูบุก ทูลอันหนานอ๋องทัพฉางเฟิงบุกโจมตี อันนั้นองค์คาดการแม่นยำทัพช้างเฟิงติดกับจริง รายงานขอรับผู้นำทัพคือแม่ทัพหญิงหลีซวงผู้นั้น ๆ หลีซวงนั่นอีกแล้วเหรอครั้งนี้ต้องจับตัวนางให้ได้ ทหารของเราล้อมรอบเมืองลูกกองหน้าไม้ทมินได้ถึงริมแม่น้ำแล้วกองทหารรักษาการเมืองลูกไม่ถึง800นายอันนั้นอ๋องกำลังขออาสาก ระหม่อมขออาสา องุ่นไม่เลวมาจากไหน เมืองลูก เมืองลู่มีผลไม้รสชาติดีข้าคงต้องข้ามหุบเขาแม่น้ำไปตีเมืองลู่แล้ว ท่านแม่ทัพเหตุใดส่งสัญญาณมาก องทัพเหยาโจมตีเมืองลู่อย่างนั้นเลยพวกเราติดกับแล้ว ทำอย่างไรดีขอรับ พวกเจ้าถอยไปก่อน จะได้ไม่ถูกกองทัพเหยาปิดล้อม รายงานกำลังทหารของเราบุกโจมตีเมืองลู่แล้ว ทางถอยของทัพฉางเฟิงถูกตัดขาดแล้ว วางกลยุทธ์ได้ดี มิสู้ทองแท้ใจคน อันหนานอ๋อง รายงานจากสายลับในวัง เมื่อวานฉินเฟยล่อพาฝ่าบาทออกจากวัง คนของเราตามไปถึงป่าลับ แต่พระนางมียอดฝีมือคอยคุ้มกันเราสู้ไม่ไหว ห้ามแพร่งพรายเรื่องนี้ออกไป ข้าจะไปตามลำพัง ต้องจับเป็นหลีซวงให้ได้ หินไฟ เจ้าทำกับเราเช่นนี้ เราต้องไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ ต้วนเอาเติงเหตุใดเจ้าต้องทำลายแผนข้าทุกครั้ง ตอนนั้นเสด็จพี่ใจอ่อนจึงไว้ชีวิตเจ้า วันนี้เจ้าถึงกับกล้าใช้อาคมชั่วร้ายกับเสด็จพี่
ตึงฉินเฟยบุญคุณความแค้นระหว่างเราไม่เกี่ยวกับเอาตึงเราขอร้องไว้ชีวิตเขาเถอะ พี่ต้วน บุญคุณความแค้นที่ไหนกัน เป็นเพราะเขาคอยยุแยง ท่านถึงไม่กล้ารักข้าจินอูเจียน แย่แล้วหยกหลิงหลงฝืนเข้าสู่ร่างกายโดยไร้พันธสัญญาเลือดเกรงจะเสียการควบคุม ทัพช้างเฟิงกำลังจะพ่ายฆ่าพวกมันให้หมด อย่าให้รอด หลีสวงเลิกฝืนได้แล้ว ยอมแพ้เสียเถอะ วันนี้หากผู้ใดจับเป็นหลีสวงได้ กลับไปจะมีรางวัล
เหตุใดหัวใจเด็กคนนี้ ถึงได้เต้นเร็วขนาดนี้ ท่านพ่อ เมืองลู่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก เป็นความผิดของหลี่ซวง ไม่เกี่ยวกับคนอื่น แม่ทัพใหญ่หากไม่ใช่เพราะท่านแม่ทัพเสี่ยงชีวิตเกรงว่าเราควรจะพ่ายศึกที่เมืองลู่ ในฐานะแม่ทัพมีโอกาสที่จะพาทหารไปเจออันตราย หลีซวง เจ้าเข้าใจไหม ท่านพ่อ แม้กองทัพเหยาจะบุกโจมตีเมืองลู่โดยไม่คาดคิด แต่พวกเราก็ต่อสู้นับว่าชนะ เลวไหลการที่เจ้ารบชนะทำให้เจ้ามีความกล้าจนไม่ถูกตำหนิอย่างนั้นเหรอ ข้าน้อยไม่กล้า แผนลอบโจมตีทัพเหยาของเรา ควรจะสมบูรณ์แบบ แต่พวกเขากลับเตรียมการโจมตีเมืองลู่ไว้นานแล้วเกรงว่าในกองทัพจะมีสายลับ ตรวจสอบให้ดีๆ เตรียมม้ากลับเมืองหลวง จ้า จ้า ปล่อยเขา ท่านแม่ทัพ เด็กคนนี้เป็นบ้า แถมยังเป็นใบ้อีก ไม่ยอมพูดอะไรเลย เจ้าไม่กลัวตายเหรอ หากท่านอยากให้ข้าตายคงไม่ปล่อยให้ข้ารอดมาจนถึงตอนนี้ พูดได้สินะ แก้มัด ครับ ท่านเป็นใคร ที่นี่ที่ไหน ข้ายังไม่ทันเอ่ยปาก เจ้ากลับเป็นฝ่ายถาม ข้าถามเจ้าหน่อย เหตุใดจะไปอยู่ป่าลับ และเหตุใดจึงช่วยข้าไว้ เด็กอย่างเจ้า เหตุใดจึงมีเรี่ยวแรงนัก หากข้าบอกว่าเขาจำไม่ได้ ท่านจะเชื่อไหม จำไม่ได้เหรอ งั้นก็ค่อยๆคิด ที่นี่คือถิ่นข้า แม้เจ้าจะช่วยข้าไว้ แต่เจ้าไม่มีสิทธิ์ทำตัวหยาบคายเสบียงเป็นสิ่งล้ำค่า ในเมื่อคว่ำไปแล้ว วันนี้ก็ไม่มีข้าวให้กินละ พวกเจ้าสองคนไป เหตุใดข้าต้องช่วยนาง เหตุใดเห็นนางแล้ว ถึงรู้สึกสงบมั่นคง และสบายใจถึงเพียงนี้ พลังประหลาดนี่มาจากที่ไหนกันนะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยข้ากลายเป็นอย่างตอนนี้ได้ยังไง ทำไมจำอะไรไม่ได้เลย ช่างเถอะ ตอนนี้สถานการณ์ยังไม่แน่ชัด รักษาชีวิตไว้สำคัญสุด เรื่องกลายเป็นเช่นนี้ ก็คงได้แต่ใช้ชีวิตต่อไป และอยู่ข้างกายนาง นี่คือตัวข้าตอนเด็กๆงั้นเหรอ หน้าตาหล่อเหลาไม่เบานี่ นี่ทำไมถึงคันอย่างนี้อะเฮ้ยชุดผ้านี่หยาบเกินไป การตัดเย็บก็ล้าสมัย ท่านแม่ทัพ
เขาบอกว่าจำไม่ได้ เหตุใดจึงเชื่อเขาง่ายนัก ในป่าลับวันนั้น ดวงตาของเขาว่างเปล่า หัวใจเต้นแรง คงเผชิญเหตุการณ์สำคัญมา ชายแดนไม่สงบ คงไปเจอเรื่องกระทบใจเข้า จึงความจำเสื่อม ข้าน้อยได้ยินว่าพละกำลังของเขาน่าทึ่งมาก แต่เขาก็เป็นเพียงเด็ก วันนั้นที่เขาช่วยข้า หากไม่ใช่เพราะเสียสติ ก็คงมีแผนการอื่น ดังนั้น ถึงต้องเก็บเขาไว้ เขายังเด็ก ต่อให้เรี่ยวแรงมากแค่ไหน แต่หากมีเจตนาแอบแฝง อย่างไรก็ต้องเผยท่าแท้ ก็ดี เช่นนั้นพวกเราก็ระวังให้มากขึ้น ท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพ ข้าแค่กำลังคิดว่า เขาอาจเป็นเหมือนข้าที่ต้องทุกข์ทรมาน ท่ามกลางสงคราม เป็นนางเหตุใดข้าจึงไว้ต่อกลิ่นนางนัก หรือว่าข้าจะมีจมูกสุนัขอะ ชุดที่ท่านให้ข้าใหญ่เกินไปข้าปรับมันเลยดูดีขึ้นมาหน่อย ปากเจ้าบอกว่าความจำเสื่อมแต่ยัง รู้จักหลงตัวเองอีก วันนั้นตอนเก็บเจ้ากลับมาจากป่าลับ แม้เสื้อผ้าเจ้าจะขาดรุ่งริ่ง แต่ก็ดูว่าเป็นขนาดของผู้ใหญ่ พ่อของเจ้าเหรอข้ากระหายน้ำรินน้ำให้ข้าหน่อย กลัวข้าวางยาเหรอ ท่านกลัวร้อนเหรอ ร้อนนิดหน่อยรอมันเย็นลงแล้วค่อยดื่มเถอะโอ้ดาบเล่มนี้สวยมากเฮ้ยหนักจังเขาหยิบไม่ไหวเลย พี่สาวท่านมีแรงเยอะจัง ที่นี่เมืองลู่แห่งไทจิ้น ค่ายทัพฉางเฟิง ผู้บัญชาการทัพฉางเฟิงหลีซวง เรียกข้าว่าแม่ทัพก็ได้ ดาบเล่มนี้หนักก็จริง แต่เทียบกับคนที่ใช้เพียงฝ่ามือเดียวก็เหวี่ยงคนอื่นกระเด็นไปหลายครั้ง คงง่ายเหมือนปอกกล้วย เจ้าลืมไปแล้วเหรอ เจ้าบังเอิญช่วยข้าไว้ เมื่อครู่กลับแซงทำอ่อนแอ ยิ่งปกปิดยิ่งเห็นชัด เจ้ามาที่ค่ายฉางเฟิง เพราะมีเป้าหมายอะไร ข้าความจำเสื่อม ไม่ได้โกหก วันนั้นข้าไปอยู่ในป่าลับด้วยเหตุใดและเพราะอะไรถึงช่วยท่านข้าเองก็ไม่รู้ ข้าเพียงแต่รู้สึกว่าท่านสำคัญกับข้ามาก ข้าต้องช่วยท่าน กลัวข้าเป็นสายลับเหรอ หากข้ามีเป้าหมาย วันนั้นข้าปล่อยให้ท่านตาย จะไม่ง่ายกว่าเหรอ ทั้งคำพูดและการกระทำล้วนเจ้าแผนการ ถึงแม้จะเป็นเด็ก แต่กลับเหมือนเคยได้รับการฝึกฝนมาก่อน หากมิเช่นนั้น เหตุใดจึงรอบคอบนัก เด็กเหรอ
เด็กควรเป็นยังไง หรือข้าแสดงออกมาแล้วไม่เหมือน ข้าเกเรเอาแต่ใจ ท่านก็ไม่ให้ข้ากินข้าว ข้าฉลาดรู้ความ ท่านก็หาว่าข้ามากแผนการ เหตุใดทำไมตัวข้า ถึงทำอะไรก็ผิดไปหมด โอ้โอ้ ท่านเป็นถึงแม่ทัพย่อมมีความรู้กว้างขวาง ท่านรู้วิธีทำให้คนกลับมาอ่อนเยาว์อีกไหม ข้าเป็นแม่ทัพไม่ใช่หมอผี อีกอย่างลูกกวาดนี่ต้องแอบกิน ข้าสั่งการไปแล้วว่า ห้ามจะกินข้าว เป็นฝนที่มาได้ทันเวลา คงเป็นปีที่เก็บเกี่ยวได้ดีอีกปี หวังว่าสองแคว้นจะไม่ทำสงครามกันอีก ประชาชนจะได้ไม่ต้องลำบาก อากาศหนาวมากเลย แม่ทัพเอาไปตรวจตราค่ายอะยังไม่กลับมาเลย เราไปดื่มกันเถอะ เฮ้ย ดื่มอะไรกัน ถ้าท่านแม่ทัพจับได้อะเราได้ถูกโบยแน่ๆเลยนะ นั่นน่ะสิ ใช่ข้าได้หิวเหลือเกินละ ฮะ แหม่อากาศหนาวแบบนี้ หาอะไรดื่มน่าจะดีเลยล่ะ เห ข้า ตุ ว่า ใดข้าถึงทรมาน และก็วุ่นวายใจถึงเพียงนี้ ทำไมข้า ถึงกลายเป็นผู้ใหญ่อีกแล้วล่ะ เ
ต้องการพบท่านแม่ทัพ นี่เจ้าเด็กเนี่ย เดินเข้ามาหากับดักเองเลยใช่ไหมเนี่ยข้าถามหน่อยค่ายทัพฉางเฟิงคุ้มกันแน่นหนา เจ้าหนีออกไปได้อย่างไรสารภาพมาเดี๋ยวนี้ คนตั้งเยอะแยะ เฝ้าเด็กคนเดียวไม่ได้ผู้ท่านเองที่ไร้ฝีมือ เฮ้ยนี่หน่อย เมื่อคืนนี้ เจ้าไปไหนมา ไปตามหาชาติกำเนิดของตัวเอง ท่านอยากรู้ไม่ใช่เหรอ หาเจอไหม อืม ทั้งที่หนีไปแล้ว เหตุใดจึงกลับมา ข้าจำอดีตไม่ได้ ยังไม่มีบ้านให้กลับ อีกอย่างต้องอยู่ข้างท่านข้าถึงจะรู้สึกปลอดภัย เด็กน้อย พูดให้มันดี ข้ารู้ว่าที่นี่คือค่ายทหาร ไม่เลี้ยงดูคนไร้ประโยชน์ข้าเป็นทหารของท่านได้ แขนขาเล็กๆอย่างเจ้าอะต้องยืนบนหลักไม้ถึงจะสูงเท่าเขาอย่างเจ้านี่นะจะเป็นทหาร ในป่าลับวันนั้นผู้ท่านมัวแต่อึดอัดยืดยาดปกป้องนางได้ไม่ดีข้าต่างหากที่เป็นคนช่วย ครั้งนั้นน่ะนะก็แค่โชคช่วย เจ้าแค่ช่วยโอกาส อีกอย่างเนี่ย หากพวกเรามาไม่ทันเวลาลำพังวรยุทธ์ของเจ้า จะต้านไม่ได้เหรอ วรยุทธ์ข้าแล้วอย่างไรชนะท่านได้ก็พอแล้ว เฮ้ยหน่อยเจ้าลูกหมา อยากโดนอัดใช่ไหมฮะ หากข้าเอาชนะเขาได้ ให้ข้าเป็นทหารของท่านตกลงไหม ได้ ล่วงเกินแล้ว เฮ้ยจะอุ้ยโอ้โห หวังว่าท่านจะรักษาคำพูด ในเมื่ออยู่ในค่ายทหาร หลังจากนี้เจ้าจะต้องปฏิบัติตามกฎ หากว่าเจ้าทำผิด ต้องถูกลงโทษตามกฎ จีรันพาเขาไปลงชื่อ จัดที่พักให้เขา และแจกจ่ายเสื้อผ้าให้ด้วย ๆ ขอรับ ข้าไม่รู้ชื่อตัวเอง สกปรกมอมแมมแถมยังเท้าเปล่า เรียกปุ๋ยคอกกันแล้วกัน ปุ๋ยคอก ให้ชื่อจิ้นอัน ขอให้ไทจิ้น สงบสุขยิ่งยืนนาน ข้าชอบชื่อนี้ ท่านแม่ทัพ เด็กคนนี้มีจุดที่น่าสงสัยเยอะ เพราะมีเยอะนี่แหละ ถึงควรให้อยู่ที่แจ้ง เขามีวรยุทธ์สูงแถมยังฉลาด หากตรวจสอบตัวตนชัดเจนและทำประโยชน์ได้ เราคงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ชี้ 有种晚上，积攒的光，我一直都带在身上。遇见你，我只想全部都释放，是的伤不忘。我从不怕，也从不让，我对爱恨从来狂野。会剪下尽头的寒凉，对你眉间寒霜，只是滚烫的月光。你在我宿命之上，所有伤不再隐藏，心为要距离。想你在我宿命之上，生与死你我共闯，挽着手从此无望。你在深渊，我让我在深渊澎湃，你的幻想只有与我并肩站，宿命的苦和阻碍，每个问候都展开。你的什么温柔让玫瑰盛开，光芒手艺让我再一去去摘，就这样对我无声。会享受任你世界还是我越近越炙热，蓦然间此生淡薄的一路山河，有心未被写你我不